าปานะคาปาก็จะแพงกว่าอินดักทีฟมา2 เท่านะครับเพราะอะไรมันดึงค่า C ออกมาครับประจุนะมันดึงค่าประจุออกมานะครับทีนี้ผมย้อนกลับระยะตรวจจับนิดนึงนะระยะตรวจจับเนี่ยต้องดูสเปคเอานะครับว่าเราต้องการระยะตรวจจับเท่าไหร่แต่ถ้าเราต้องการระยะตรวจจับที่มันไกลๆนะครับคอยมันก็ต้องใหญ่ขึ้นถูกต้องไหมนะไดมิเตอร์พวกนี้มันต้องใหญ่ขึ้นตามระยะเซนที่มันสามารถจับได้นะครับนะถ้าไดมิเตอร์มาตรฐานก็มีเท่าไหร่บ้างมี8มี12 16ก็มีนะ18อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อะไรบ้าง30อย่างเงี้ยนะตัวก็จะใหญ่ขึ้นระยะเซนก็ไกลขึ้นนะยิ่งตัวเล็กระยะเซนยิ่งน้อยลงนะครับทีนี้คาปาเนี่ยมันจะดึงค่าประจุออกมามันจะปล่อยนะมันจะปล่อยค่าประจุออกตรงนี้ประจุบวกประจุลบตรงปลายของเซนเซอร์นะ proximity sensor พวกนี้คาปาพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นเซนเซอร์แบบไม่สัมผัสนะก็คืออะไรครับมันยิงไปออกไปมันจะมียิงค่าประจุออกมาประจุบวกประจุลบมันจะทำงานนะประจุเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือมีอะไรมาตัดผ่านมันเมื่อไหร่ทุกอย่างก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของค่าประจุนะครับมันก็จะมีเอาท์พุตออกมาใช้งานระยะตรวจจับก็เหมือนกันครับนะยิ่งคอยมันตัวใหญ่นะมันก็ปล่อยค่าประจุได้เยอะนะครับยิ่งระยะเซนยิ่งไกลเท่าไหร่ก็คอยก็ต้องใหญ่ตามนะครับต้องดูสเปคดีๆอันนี้จะจับได้ทั้งหมดเลยทั้งโลหะแล้วก็โลหะไม้พลาสติกเหล็กมือน้ำมันซับหมดเลยนะครับเพราะอะไรเมื่อทำให้ค่าประจุกับการเปลี่ยนแปลงได้มันก็จับได้หมดนะครับก็มีเอาพุตแบบ NPN กับ PNP เหมือนกันนะครับนะเมื่อมันจับได้ให้มันปล่อย24ออกเมื่อมันจับได้ให้มันปล่อย0ออกก็แล้วแต่เราจะเลือกเอาพุตของชนิดของเซนเซอร์นะครับนะทีนี้มาดูออปติคอลนะครับออปติคอลเนี่ยนะครับเรียกหรือว่าโฟโตเซนเซอร์พวกนี้นะครับก็จะมีเอาพุตออกมาเหมือนกัน NPN กับ PNP แต่มันจะมี VR ปรับนะมีตัวปรับเซนส์ได้มีตัวปรับเซนส์ในตัวของมันเองอีกคูดอยู่ภายในนะครับตัวนี้นะมันจะจับพวกโปร่งแสงโปร่งใสพวกนี้จับได้หมดนะครับมันวาวเนี่ยนะคือมันจะยิงแสงออกนะครับโฟโต้พวกนี้โฟโต้มี2แบบนะแบบยิงแสงออกหรือว่ายิงคลื่นแสงออกเป็นแบบอินฟราเรดนะถ้าเป็นอินฟราเรดก็จะแพงนะครับพวกนี้ปล่อยคลื่นแสงอันนี้ออปติคอลพวกนี้โฟโต้เซนเซอร์ที่เรามีนะครับมันจะปล่อยเป็นแสงออกมามีตัวรับตัวส่งในตัวเดียวกันเลยมี2 ตาหนึ่งส่งไฟออกตาหนึ่งรับไฟเข้านะรับการสะท้อนของแสงที่มันตกกระทบที่ตัววัตถุนะครับทุกอย่างจับได้หมดนะยกเว้นสีดำทึบแสงเพราะสีดำเป็นอะไรสีดำมันเวลายิงแสงมาปุ๊บสีดำจะกลืนปริมาณแสงหายไปเลยแล้วถามว่าจับได้ไหมจับได้แต่ว่าอะไรครับความเข้มของแสงที่มันสะท้อนกลับไปหาที่ตัวโฟโตเซนเซอร์น้อยมากนะในระยะเซนเท่ากันของอินดักทีฟคาปาพวกนี้นะมันก็จะสามารถมันจะไม่จับได้นะครับจับไม่ได้นะครับตั้งระยะเซนก็ได้พวกนี้นะครับตั้งความเข้มนะความเข้มของการปล่อยแสงออกนะครับและตัวเนี้ยนะครับโฟโตเซนเซอร์ก็จะมีบางตัวเนี่ยมี4 เส้นก็จะมีคอนโทรลได้คอนโทรลดาร์กออนกับไลท์ออนคอนโทรลดาร์กออนกับไลท์ออนคอนโทรลสว่างกับคอนโทรลมืดนะครับความแตกต่างในการคอนโทรลนะครับถ้าคอนโทรลไลท์ออนนะครับมันจะมี4 เส้นนะเส้นหนึ่ง24เลี้ยงเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง0 โวลต์เลี้ยงเข้าไปอีกเส้นหนึ่งคือเอาท์พุตจะเป็น NPN PNP แล้วแต่อีกเส้นหนึ่งคือเส้นคอนโทรลนะครับจากคอนโทรลให้มันไลท์ออนก็คือยังไงฮะคอนโทรลไลท์ออนเมื่อมีวัตถุตัดผ่านปั๊บมันจะกลายเป็นจาก NO กลายเป็น AC อันนี้คือคอนโทรลไลท์ออนนะครับแต่ถ้าคอนโทรลดาร์กออน
เมื่อมีวัตถุไปตัดปั๊บมันจาก NC ก็จะกลายเป็น NO สลับกันนะครับสลับหน้าคอนแทคให้ได้นะครับขึ้นอยู่เราคอนโทรลน้ำออนหรือไลท์ออนนะทีนี้มาดู optical sensor ชนิดของมันนะครับชนิดแรกคือ diffuse sensor เห็นไหมที่เรามีก็คือตัวนี้ตัวส่งเห็นไหมสัญลักษณ์ส่งนะครับสัญลักษณ์ส่งอันนี้สัญลักษณ์รับนะครับอันนี้ตัวส่งอันนี้ตัวรับนะครับ diffuse sensor เป็นชนิดแบบนะครับรับส่งในตัวเดียวกันอาศัยวัตถุในการสะท้อนกลับนะอาศัยวัตถุในการสะท้อนกลับนะครับส่วนตัวนี้ defective นะอาศัยแผ่นสะท้อนของมันเองมันมีรับส่งในตัวเดียวกันเหมือนกันเลยนะรับส่งเหมือนกันเลยแต่ถ้าไม่มีแผ่นสะท้อนนะครับมันก็จะไม่จับวัตถุนะส่วนมากก็จะเอาแผ่นสะท้อนแถมมาให้เลยนะครับราคาก็ต่างกันนะระหว่าง diffuse กับ defective เนี่ยนะครับส่วนไอ้ 2 beam เนี่ยมันจะมีตัวส่งกับตัวรับแยกกันเลยในชุดฝึกเราก็จะมีทั้งครบเลยทั้งเราจะมีทั้ง diffuse ด้วยแล้วก็มี 2 beam แต่ defective ไม่มีนะครับอันนี้ตัวรับนะตัวส่งไปตัวนี้ตัวรับแยกกันนะครับไอ้พวกนี้ระยะเซนก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกซื้อว่าจะเอากี่เมตรนะครับเอากี่เซนเลือกซื้อเอานะยิ่งเซนกายยิ่งแพงนะครับอันนี้ก็อาศัยวัตถุตัดผ่านนะแต่ว่าต้องตั้งในตำแหน่งให้ตรงกันนะครับระหว่างตัวส่งกับตัวรับเนี่ยเขาเรียกชนิดแบบ 2 beam นะครับอันนี้คือ optical sensor ทั้งหมดนะหรือว่า photo sensor นะครับทีนี้มาดูเอาพูดมันเส้นมันนะครับเส้นสัญญาณก็มีแบบ2เส้นกับ3เส้นเหมือนกันอันนี้ก็2เส้น NONC อันนี้ก็3เส้นแบบ PNP NPN เห็นไหมมีทั้ง NO แล้วก็ NC ดูหน้าคอนแทคดีๆอันนี้หน้าคอนแทคของมันนะครับอันนี้ NO อันนี้ NC นะ NO แบบ NPN NC แบบ NPN นะครับเนี่ยเวลาซื้อเซนเซอร์เนี่ยก็ต้องดูดีๆครับดูดีๆดู Data Sheet ดีๆนะครับว่าเราตรงตามคุณสมบัติที่เราต้องการหรือไม่นะครับดูระยะเซนดูตอนแรกเราต้องรู้ชนิดก่อนใช่ไหมพอรู้ชนิดเราก็เลือกระยะเซนนะครับเอาแบบไหนขนาดเท่าไหร่เหมาะสมกับชุดฝึกไหมนะครับอันนี้เป็น4เส้นครับ4เส้นมีคอนโทรลทั้ง NO NC ได้ในตัวนะครับก็คือมีหน้า2หน้าคอนแทคในตัวมันนะครับทีนี้ดูแอปพลิเคชันที่ผมบอกไปนะครับเซนเซอร์เรามีอยู่3ชนิดถ้าเราเข้าใจเซนเซอร์พวกนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการคัดแยกชิ้นงานหรือว่าอะไรครับดูสถานะของชิ้นงานได้นะครับว่าชิ้นงานเราเป็นชนิดไหนอะไรยังไง Inductive Kappa Optical เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเป็นวัตถุสีแดงเนี่ยนะครับนะเป็นชนิดพลาสติกสีแดงนะพลาสติกสีแดงเซนเซอร์ไหนจับได้บ้างอินดักทีฟนี่โลหะอันนี้คาปาโลหะและโลหะออปติคอลก็คืออะไรครับตัวยิงแสงออกนะวัสดุโปร่งใสโปร่งแสงพวกนี้มันจับได้หมดนะครับตัวไหนจับได้บ้างก็มีอะไรพลาสติกสีแดงก็มีคาปาจับได้ใช่ไหมอินดักทีฟจับไม่ได้เพราะอะไรเพราะเป็นพลาสติกอินดักทีฟก็หมดสิทธิ์ไม่จับคาปาจับได้ไหมจับได้หมดเพราะพลาสติกเป็นอะโลหะนะส่วนออปติคอลเซนเซอร์จับได้ไหมจับได้เพราะอะไรครับมันสะท้อนแสงกลับนะมันเป็นอะไรโปร่งใสโปร่งแสงพวกนี้นะมันสะท้อนกลับได้ดีนะครับสะท้อนแสงกลับได้ดีนะครับสีแดงไม่คืนนะครับไม่คืนแสงนะครับก็แปลว่าคาปาจับได้ออปติคอลจับได้ก็เป็นพลาสติกสีแดงนะพอสีดำปั๊บอินดักทีฟจับไม่ได้เพราะเป็นพลาสติกคาปาจับได้ไหมจับได้เพราะเป็นพลาสติกออปติคอลจับได้ไหมในตำแหน่งเดียวกันจับไม่ได้นะครับเพราะสีดำจะคืนแสงนะครับออปติคอลในตำแหน่งที่จับสีแดงเนี่ยมันก็จะจับไม่ได้เพราะแสงที่สะท้อนกลับไปน้อยมากนะครับก็แปลว่าไม่ทำเป็นสีดำพลาสติกสีดำทีนี้มาเป็นโลหะนะโลหะจะเป็นอลูมิเนียมก็แล้วแต่เป็นเหล็กก็แล้วแต่นะครับ
เป็นโลหะเนี่ยอันไหนทำบ้างเซนเซอร์ตัวไหนจับได้บ้างเซนเซอร์ทุกตัวเลยอินดัสก็จับได้เพราะมันเป็นโลหะคาปาก็จับได้เพราะมันเป็นโลหะออปติคอลก็จับได้ตรงนี้มันวาวนะสะท้อนได้ดีนะครับถ้าเป็นอลูมิเนียมยิ่งดีนะแต่สังเกตนะครับถ้าเป็นอะไรครับนะถ้าเป็นอินดักทีฟสังเกตนะครับอินดักทีฟจะจับได้เฉพาะโลหะถูกต้องไหมถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับระยะเซนส์ของอินดักทีฟที่มันจับได้อย่างเช่นว่าเราซื้อมาเนี่ยสามารถมีความสามารถในการจับระยะเซนส์อยู่ที่8มิลนะครับอินดักทีฟสามารถจับได้ที่8มิล8มิลจะทำงานเต็มคุณสมบัติของมันได้ก็คือมันจับได้ก็คือต้องเป็นโลหะที่มีส่วนผสมของเหล็กสูงมันถึงจะจับได้เต็มความสามารถแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยต้องลบอีก 40% เพราะอะไรครับมันมีส่วนผสมของโลหะน้อยกว่าเหล็กนะครับที่มีส่วนผสมสูงอลูมิเนียมเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรครับเหล็กนิกเกิลโครเมียมนะไม่ใช่อันนั้นสแตนเลสอลูมิเนียมมันก็คืออะไรส่วนผสมเหล็กจะน้อยกว่านะครับจากที่มันเซนได้เท่าไหร่8มิลลบไปอีก 40% มันก็เหลือประมาณไม่กี่มิลนะครับ4มิลหน่อยๆอย่างเงี้ยฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับสมมติว่าเอาอินดักทีฟคาปาออปติคอลเนี่ยตั้งไว้แนวเดียวกันนะครับเราทำพาร์ทรองรับโลหะสายเท่ากันเนี่ยนะอินดักทีฟมันจะจับไม่ได้นะครับในระยะเซนเท่านั้นต้องขยับเข้าไปหาตัวอลูมิเนียมลึกเข้าไปอีกนะครับลึกเข้าไปอีกนะฉะนั้นก็ต้องดูดีว่าจะเอาระยะเซนเท่าไหร่แน่นะต้องดูชนิดของโลหะอีกนะครับเดี๋ยวเบรกก่อนนะครับเบรกก่อนมีเบรกไหมครับเดี๋ยวเบรกกันก่อนครับเดี๋ยวจะเครียดเดี๋ยวจะมาดูอิเล็กโทรซีเควนซ์คอนโทรลอันนี้ก็คือน่าสนใจนะครับถ้าเราเข้าใจซีเควนซ์ตรงนี้เราก็เขียน PLC คล่องนะครับเขียน PLC เราก็จะมองเห็น